วันนี้เราพามาเที่ยวตลาดปลาขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในภาคกลางนะคะ ตลาดทรัพย์ทวี ที่นี่ตั้งอยู่อำเภอเมืองอ่างทองค่ะ ไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาดูกันที่ตลาดปลาทรัพย์ทวีนะคะ ปลาเค็มปลาตากแห้งต่างๆนะคะ ปลาน้ำจืดนะคะปลาสลิดโอ้โลละ120 70 50ก็มีโอ้อร่อยด้วยใช่ไหมคะอันนี้ต้องไปทำเค็มอะไรเพิ่มไหมคะป้าล้างตากแดดได้เลย ไม่ต้องเค็มไม่ต้องโอ้ที่อื่น200เนี่ยอร่อยมากไปถึง โอ้ เวลา ปลากระซิบ นี่ก็สวย โอ้นี่สวยๆเลย เดี๋ยวซื้อไปฝากแม่ดีกว่า เนี่ยซื้อไปฝากเขานั่นเลย โอ้อันนี้เป็นท้องปลาจีนนะคะ40 บาทเองเหรอปลาช่อนนี่ยังไม่แห้งเนาะโลละ120นะคะปลาแซลมอนเอ้ยไม่ใช่สวายแหม่ส้มเชียวทำไมเนื้อมันส้มอย่างนี้เหรอคะพี่อ๋อใส่สี เวลาเนื้อปลาจะเข้า อ๋อปกติเนื้อขาวนะคะ แต่เขาจะใส่สีก็เลยเป็นสีแดงแบบนี้55 บาทนี่เป็นปลานิลใช่ไหมคะอันนี้คือทำเค็มแล้วหรือเปล่าอ๋อโอเคอันนี้ทำเค็มปลาร้าก็มีปลาร้าท้องปลาจีนนะถุงละ35 บาทเองบรรดาปลาร้าปลาแจ๋วปลาส้มเพียบเลยนะคะ ปลาร้าปลาจีน ใช่ก้างเขาแยกยาวทานง่ายไม่เค็มมาก แล้วก็ด้านนี้จะเป็นตะเพียนส้มปลาส้มตะเพียนแล้วก็ ส้ม มี ตะเพียน3 แพ็ค100 2 ตัว 3 ตัวแบบนี้ ปกติเขานิยมส้มจีนกันนะคะ ขายส่งแค่30 บาท ขายยังไงคะ โลละ160ร้านขายกุ้งก็มีนะคะ230อุ้ยใหญ่นะ ตลาดอื่นนี่เหยียบ300ได้นะ อย่างนี้180นะโอ้ไซส์ผัดแค่180ก็มีนะคะ มาด้านนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูร้านอาหารป่ากัน หมูป่าแท้เขาบอกว่าหมูป่าแท้ต้องขน3 เส้นขอนับแป๊บอย่างนี้ขายยังไงจ๊ะ145โลละ145เท่านั้น อันนี้230ต่างกันยังไงเอาไม่แท้อันนี้ไม่แท้อ๋อหมูป่าเลี้ยงอันนี้หมูป่าแท้230อ๋อหมูป่าแท้จะมีขน3 เส้น ทุกคนไม่ต้องมาตี 2ก็ได้ก็มีของขายราคาไม่แพงนะดูดิปลาบึก55 บาทเนื้อปลาบดท่อนมันก็มี75 บาทปลาสวาย35 30 33มีหมดเราก็ได้เดินมาซอยนี้ปลานิลโลละ38 บาทตัวย่อมๆนะคะปลาทับทิมอ้วนๆ65 50 55ก็มีถูกมากเลยอ่ะอ๋อ50ตัวจะเล็กหน่อยนะยังไม่ได้ใส่จานนี่ปลาทับทิม80 บาทมีค่าบริการทำปลาโลละ5 บาทเท่านั้นนะคะปลาทับทิมเนี่ย75ก็มี45 บาทนะ จับกันสดๆแบบนี้ว้ายขายยังไงเหรอจ๊ะ การ80 กิโลละ80โอ้ใครอยากจะซื้อกบไปปล่อยก็ได้นะคะหรือจะกินก็ได้โอ้ยน้องอ้วนมากเลยอ่ะ เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับอยากกลับบ้านด้วยกันไหม โอ้ยปากเจ็บเหรอลูก กระแทก ดูนี่เป็นปลาช่อนก็มีนะคะเป็นไซส์4 ขีดอย่างนี้โลเท่าไหร่คะ ตอนนี้เหรอ อันนี้115 บาทเองปลาตัวใหญ่ๆโลละ125 บาทเท่านั้น ตลาดกว้างมาก ของก็เยอะนะคะ เจ๊สมหมายกุ้งเป็น ดูสิว่ามีกุ้งราคายังไง อันนี้170นะคะไซส์ผัดเนาะ107เท่านั้นมาซื้อที่นี่ได้ นี่ซื้อไปชุบแป้งทอดได้นะ โลละ100เท่านั้น ซื้อไปทำขายก็ได้นะกำไรดีกุ้งสดๆขึ้นมาจากบ่อ มีกุ้งเป็นมันมีโอ้โห โลละ280กุ้งขาว110 บาทเอาไปตกปลาได้นะ นี่มาเป็นๆเลยนะคะ ถ้ามาสัก11 โมงจะได้เป็นกุ้งเป็นนะ กุ้งอย่างนี้โลเท่าไหร่ล่ะคะป้า โลละ400นะคะ มันแก้ว หัวมันแก้ว300เองอะ
มันแก้วหมดเลยใช่ไหมพวกแก้วหมดเลย แล้วที่นี่กับตลาดกลางกุ้งอันไหนมันถูกกันนะที่นี่ถูกกว่านะ ป้าบอกว่าถูกกว่าตลาดกลางกุ้งนะคะ มาซื้อกุ้งที่นี่ได้ กว้างใหญ่ไพศาลมาก มีทั้งของทะเล ปลาแม่น้ำปลาน้ำจืด ปูทะเลก็ยังมีปูกุ้งหอยลายโลละ80นะคะ หอยนางรมก็มี220ปลาทูโลละ80อันนี้นะคะตี2ถึงบ่าย2จำง่ายๆเลยมาซื้อกันได้ ถ้าใครอยากจะดูตลาดขายส่งปลาน้ำจืดตอนตี2เขียนคอมเมนต์ไว้นะคะ กด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ แล้วเราจะพาไปดูกัน